แต่ว่าเนี่ยรู้สึกว่าถ้าเป็นลีน่าจริงๆอ่ะจะรู้ใจตัวเองกว่านี้น่าเป็นคนที่แบบในเรื่องของความรู้สึกน่าจะรู้ว่าน่ารู้สึกอะไรชอบก็ชอบบอกเลยคนจะรู้เลยด้วยสายตาที่แบบอันนี้คอนเฟิร์มค่ะเซฟโซนเซฟใจโอบกอดทุกหัวใจไปกับลีน่าหมิวลินแล้วรู้สึกยังไงเมื่อกี้หมายถึงอลินหรือว่าลีน่าไม่รู้โอ้อลินหมายถึงอลินรู้สึกไงอลินก็ช็อกอย่างแรกก็คือช็อกไงว่าแบบเฮ้ยนี่มันนางสาวจินิตาที่แอบชอบเรามาเป็น10 กว่าปีเหรอเนี่ยอะไรเงี้ยป้า10 กว่าปีอะไร8 ปี8 ปี10 กว่าปีตอนนั้นยังไม่รู้เลยว่าความรักคืออะไรนะคะรู้แล้วรู้หรอถ้าเป็น ถ้าเป็นอลินก็คือช็อกไงเพราะว่าเป็นเพื่อนกันมานานแต่ว่าถ้าเป็นหน้าน่าว่า reaction แรกมันก็คือช็อกนั่นแหละว่าแบบเฮ้ยจริงเหรอเหมือนมันไม่เชื่อสิ่งที่ตัวเองเห็นอะไรเงี้ยแต่ว่าน่าว่ามันแตกออกเป็น2 ทางก็คือทางที่เราก็ชอบเขาเหมือนกันกับทางที่แบบโอ๊ยอันนี้คือเราแบบมองเขาเป็นเพื่อนมากๆๆๆๆอะไรเงี้ยนี่ไงมานี่เดี๋ยวใส่ให้คือในเรื่องอ่ะอลินเขาก็จะมีความแบบว่ากลับมาคิดนะถ้ามิวสังเกตใช่ป่ะว่าเหมือนแบบว่าเขาก็จะมีความแบบเฮ้ยใช่หรือเปล่าลองดูดีไหมเหมือนเล่นเป็นลีน่าอันเนี้ยว่ากลับไปคุยทำมาเป็นรู้ก็พี่ลีน่าจะเป็นแนวแบบถ้าจะเจออะไรที่มันอิมแพคความรู้สึกจะไม่ได้ตอบโต้ทันทีจะต้องให้เวลาคิดบางวันก็1 วัน 2 วัน 3 วันแล้วแต่เดือนนึงเราเล่นใช่แต่ว่าเนี่ยรู้สึกว่าถ้าเป็นลีน่าจริงๆอ่ะจะรู้ใจตัวเองกว่านี้น่าเป็นคนที่แบบในเรื่องของความรู้สึกน่าจะรู้ว่าน่ารู้สึกอะไรสมมติว่าถ้าเกิดเหตุการณ์นั้นจริงๆสมมติเราอ่านเลยว่าแบบเจนจะรักลินได้ไหมอ่ะถ้าเป็นในเหตุการณ์ลีน่านะลีน่าจะรู้เลยว่าได้หรือไม่ได้แบบถ้าได้ก็คือแบบสมมติอยู่เข้ามาในห้องอ่ะก็คือสามารถ say yes ได้เลยใช่ไม่กลับไปคิดหรอว่าไม่อันนี้ไม่กลับไปคิดแล้วเพราะว่าในเรื่องความรู้สึกด้านอย่างเงี้ยเราชัดเจนมากว่าแบบเรารู้สึกอะไรนี้ทำเป็นเร็วแน่นอนยูล่ะยูอาจจะช็อกคือมันมี2 แง่อย่างที่พี่ลีน่าบอกมันจะมีแง่ที่สมมติว่าเราแบบเฮ้ยรู้สึกเหมือนกันอ่ะจะเก็บสีหน้าไม่อยู่เลยก็คือมันจะแบบเฮ้ยจริงเหรอ I feel the same อะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมหรือว่าแต่ว่าอีกแง่หนึ่งก็คือเฮ้ยเราไม่ได้รู้สึกแบบนั้นอ่ะอันนี้จะแบบน่าเจือนจะ awkward นะจะ awkward นี่รู้สึกว่ามิวจะ awkward ไว้จะแบบมิวจะเป็นคนที่สีหน้าออกคือเป็นคนเหมือนไม่ค่อยเก็บแบบไม่ได้มีความลึกลับในความรู้สึกอ่ะเหมือนจะเป็นแนวแบบไม่ซับซ้อนเท่าไม่ซับซ้อนเท่าใช่ไม่ซับซ้อนเท่าจะเป็นแนวแบบชอบก็ชอบบอกเลยคนจะรู้เลยด้วยสายตาที่แบบอันนี้คอนเฟิร์มค่ะเจนเคยรักลินด้วยเหรอในกรณีที่เราทั้งลีน่าและทั้งหมิวเจอเหตุการณ์แบบนี้เทียบเฮ้ยเพื่อนมาบอกชอบแต่ว่าเราไม่ได้รู้สึกแบบนั้นอะแต่เรายังต้อง keep relationship ระหว่างเรากับเพื่อนคนนี้อยู่อะเราจะทำยังไงยากเนาะยากอะคืออีกทางนึงคือจะไม่ใช่แนวให้ความหวังอะแต่จะพูดยังไงให้รักษาน้ำใจเนี่ยรู้สึกว่ามันอาจจะต้องมี space กันไปเลยนะในช่วงแรกที่เหมือนแบบให้เขาไปทำใจอะเพราะน่ารู้สึกว่าในเรื่องของความรู้สึกอะมันไม่สามารถกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้สมมติเขาโดนปฏิเสธแล้วจะมา expect ให้เขา treat เราเหมือนเพื่อนเหมือนเดิมอะอันนี้เราว่ามัน unfair สำหรับเขาเพราะฉะนั้นในช่วงแรกเราก็รู้สึกว่าเราเองก็อาจจะไม่ได้แบบไปยุ่งกับเขาเยอะแบบให้ space เขาให้เขาได้ไปทำใจก่อนแล้วก็ให้เวลามันผ่านไปให้เขาได้ move on แล้วเราค่อยเหมือนแบบกลับมาสนิทสนมกันเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันนี้ขึ้นอยู่แล้วแต่คนนะแต่ถ้าเป็นน่าจะทิ้ง space
แต่ก็เห็นด้วยนะ คือมิวแค่รู้สึกว่าการทิ้ง space มันยังไงแล้วเหตุการณ์นี้มันก็ต้องมีคนที่รู้สึกไม่ดีอยู่แล้ว แต่ว่าจะแลนยังไงให้แบบ smooth as silk ที่สุด ก็น่าจะเป็นแบบพี่ลีน่าที่ก็พูดตรงๆ แต่ว่าก็ให้ space ตอนแรกที่คิดอะคือรู้สึกว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงให้คือมิวแอบเป็น people pleaser เนอะออกปะก็จะไม่อยากให้เขาแบบเฮ้ยทิ้ง space ให้เขารู้สึกว่าเราแบบเราแบบ harsh กับเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอลองฟัง แต่บาง แล้ว ทีถ้าแบบเรายิ่งไม่ทิ้งอ่ะมันเหมือนยิ่งให้ความหวังเขา ใช่ ไง ใช่ แต่มันอยู่ที่แบบการกระทำเราด้วยแหละคำพูดเราอะไรอย่างเงี้ยแต่คือความหวังดีเรามันยังเหมือนเดิมในฐานะเพื่อน แต่บางทีเขาในฐานะที่เขาไม่ได้มองเราเป็นเพื่อนเขาอาจจะ take มัน like differently ก็ได้ แต่จริงๆแล้วอะพวกเราหรือ human being ความผู้หญิงมันจะเซนส์แรงเราจะไม่มีทางเซอร์ไพรส์จากสิ่งที่เราได้ยินเมื่อกี้ เพราะความผู้หญิงอะมันจะเซนส์ที่แบบตุแล้วนะ ใช่ คือ หรือ สิ เปล่า คิดไม่ซื่อนะ อันนี้ไม่ซื่อแล้วนะ เซนส์น่าเคยเกิดขึ้นปะ ไม่เคยแต่ว่าแค่รู้ว่า ฮะไม่เคยแต่ว่ามันก็มีบ้างไม่รู้จำไม่ได้แต่รู้แค่ว่ามัน ไม่รู้ จะ ตัว เซนส์ สรุปคือมีนะถึงไม่รู้ตัว ไม่แต่มันจะมีเซนส์บางอย่างที่เราจะรู้สึกได้ว่าเฮ้ย เลิก บุคคลเนี้ยแอบรู้สึกอะไรกับเราที่มันไม่ซื่อมันไม่ตรงอะไรอย่าง เฮ้ย เงี้ย บางคนอาจจะเก็บความรู้สึกเก่งก็ได้นะ อยู่อาจจะเก็บได้ นี่ว่านี่ได้อยู่ได้นี่ว่าเก็บเก่งกว่าหมิวอะรู้สึกว่า แบบอยู่เรียกว่าอะไรไม่เก็บ ไม่เก็บ อย่าเรียกว่าเก็บเลยค่ะโยนเขาว่าเก็บทิ้งไป เก็บกลับมา นั่นแหละค่ะ พวกเราก็อาจจะมีวิธีการดีลเรื่องแบบนี้ไม่เหมือนกัน ใช่ แล้วทุกคนล่ะ มีวิธีดีลยังไง หรือว่าถ้าไม่รู้นะคะ ก็สามารถวนกลับไปดูรักสุดท้าย My Safe Zone ได้ค่ะ หรือว่าถ้าใครอยากจะหาคำตอบ ก็อย่าลืมดูรักสุดท้าย My Safe Zone EP 3 นะคะ ซึ่งอันเนี้ยสามารถเป็นทริคให้ทุกคนแบบ เฮ้ย เหมือนเฉลยข้อสอบได้เลย หรือไม่ก็เอานี้มา adapt กับ real life ก็ได้ว่า เฮ้ย ถ้าบอกแบบนี้ไป มันจะมี consequence แบบ 1 2 3 4 5 adapt ยังไงให้ relate กับชีวิตจริงของคุณไหมพูดดูไม่ เอา ค่อย จริง รู้ นะ เรื่อง ว่ามัน unexpected มากที่อลินท ใช่ ำตอนอ่านบทอะรู้สึกว่าแบบ เฮ้ยจริงเหรอตัดสินใจทำแบบนี้เหรออะไรเงี้ยแต่ว่ารู้สึกว่ามัน real ดีนะ มันเป็นการตัดสินใจที่ real ดีแบบน่ารู้สึกว่ามันเกิดขึ้นในชีวิตจริงเยอะ จริง แต่มิวรู้สึกนะว่าเรื่องรักสุดท้าย My Safe Zone นะมันแอบ relate กับชีวิตจริงอะคือ ใช่ มันเหมือน หลายประเด็นเลย ใช่ รู้สึกว่าอันนี้วิธี react ของอลินและเจนอะมัน real มัน relate มัน real กับ ใช่ มันค่อนข้าง organic ด้วยเนาะ yes ก็เดี๋ยวมาดู EP อื่นๆเนาะว่าพวกเราจะหยิบท็อปิกไหนมาคุยกันในพอดแคสต์นี้นะคะ ว้าว